สวัสดีค่ะมาค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้ได้เมนูตำทะเลดองจ้าเป็นแมงกะพรุนหัวกระสุนแล้วก็เป็นกุ้งดองเด้อจ้าทุกคนค่ะนี่ซีซันแบบตะแสบเฮียงค่ะนี่ใส่เป็นน้ำยำแซ่บดึกนะคะตัวนี้ขวดใหญ่นั่นตอนนั้นแบบบอกผิดเด้อเป็นขวดหนึ่งนะคะ100 ml ขวดใหญ่นะหนึ่งขวด99 บาทค่ะทุกคนค่ะอันนี้กุ้งดองกับแมงกะพรุนหัวกระสุนดองของร้านสมายทะเลดองคือเก่าค่ะตัวใหญ่แห้งกุ้งโลดมาจ่าแซ่บๆแล้วกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคนค่ะใกล้แล้วใกล้10%เลยล่ะ100%ก็สร้างนี่กินอย่างเดียวจ้ะมาค่ะมื้อนี้พักบ่หลายเด้อจ้ะเรียวๆเลยวันนี้ฟินมากแซ่บใส่บัวค่ะมะเขือกรอบจนหนาซ้ำเมื่อกี้เข้ากันเฉยเอาตัวซีเมนต์นั่นเนาะพอดีมากพอดีกินเลยใส่ตะหักแห้งแมงกะพรุนหัวกระสุนใครอยากกินสั่งซื้อได้นะคะร้านสมัยทะเลดองเสียงกรุบกรอบตัวแมงกะพรุนอยู่เขานำยำดีค่ะอร่อยมากจนน้ำใส่บัว
มะเขือแบบมีแต่ตอนตะแสบพอกับไมเมนูนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ